คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกเข้าไปงานไปงานที่ประเทศจีนรัฐบาลจีนบอกว่าขอร้องเพลงให้หน่อยได้ไหมจะให้เขาบอกว่าโนเหรอหรือเขาไปงานนู้นงานนี้ทุกคนรู้หมดว่าคุณอนุทินเนี่ยมีอัจฉริยะเรื่องเล่นดนตรีเพราะฉะนั้นในเมื่ออำนาจมันล้นมือนะครับในเมื่ออำนาจของภาครัฐมันล้นมือเนี่ยมันทำให้เกิดโอกาสในการ1ใช้อำนาจโดยไม่ชอบทำได้หรือ2ทุจริตได้คนที่อนุมัติให้พรุ่มเลยเนี่ยก็มาจากรัฐบาลบิ๊กตู่แต่อนุทินสิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรยุติหมดแล้ววันนี้ก็คืออะไรห้ามมีใบทั้ง2ใบแล้วงั้นวันนี้จริงๆเนี่ยไม่มีใครในประเทศไทยเลยนะที่มีใบพกได้เพราะมันหมดแล้วนี่ก็คือผลงานของอนุทินทีนี้ในฐานะรัฐบาลในฐานะนายกถ้าคุณเห็นสิ่งนี้แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือบริหารความรู้สึกของประชาชนบริหารความเชื่อมั่นของประชาชนคุณทอมไหนๆมาทั้งทีแล้วมีแต่คนบอกว่านี่ไงนายแบกรัฐบาลมาแล้วไม่รอพอเอาใหม่เลยนะเดี๋ยวขอตั้งให้ถูกต้องก่อนเลยนะคนถามว่าทำไมพี่ถึงพี่ไม่มีอะไรกับภูมิใจไทยเลยนะin all fairnessนะคนในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ชอบพี่เยอะมากนะอาจจะดูจากตอนที่พี่เคยไปปล่อยข่าววันหนึ่งอะที่บอกมีการนัดกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยออกมาด่าพี่ทันทีเลยนะว่าคุณทอมไม่ได้พูดแทนรัฐเลยถูกต้องเลยพี่ไม่เคยพูดแทนพรรคภูมิใจไทยเลยแล้วคนในภูมิใจไทยก็ไม่ชอบพี่เยอะมากแต่ที่พี่มาพูดเนี่ยคืออะไรบางทีมันต้องมีแฟนเกิดขึ้นมากเพราะพี่เห็นรายการทุกรายการเนี่ยมีแต่ด่าคุณทอมครับรายการถกไม่ถึงเราพยายามเชิญคนของรัฐบาลมาอย่างสุดความสามารถในทุกๆมิติมากครับแต่พบกับความยากลำบากมากล่าสุดก็คือมีท่านสุประชัยมาท่านสุประชัยใจสมุทรใช่แต่กว่าที่ท่านจะมีคิวว่างให้ได้นะครับก็เขาบริหารประเทศอยู่อะคุณใจเขามาออกรายการเหรอนั่นไงควรจะมองกลับนะที่เขาไม่มาเนี่ยเพราะเขาบริหารประเทศชาติอยู่เหรอเขาไม่ได้เป็นใหญ่แต่นั้นนะก็ส่งมาสักคนหรือโฆษกหรือใครก็ได้ที่มาแบบอย่างน้อยมาสื่อสารกับชาวบ้านนั่นคือการบริหารประเทศเช่นเดียวกันนะการสื่อสารใช่ไหมฮะอาจารย์เขาก็สื่อสารกับประชาชนอ่ะเขาก็สื่อสารถ้ามีเซสชั่นให้ร้องเพลงก็อาจจะมาโอเคเขาก็เนี่ยมาเนี่ยคือเนี่ยนิสัยคนไทยไงเน็บให้แฟนร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยได้ไหมยังไงฮะคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกเขาไปงานไปงานที่ประเทศจีนรัฐบาลจีนบอกว่าขอร้องเพลงให้หน่อยได้ไหมจะให้เขาบอกว่าโนเหรอหรือเขาไปงานนู้นงานนี้ทุกคนรู้หมดว่าคุณอนุทินเนี่ยมีอัจฉริยะเรื่องเล่นดนตรีมันเสียหายตรงไหนอ่ะคุณทอมผมเป็นหนึ่งคนนะที่ชื่นชมนายกในการใช้ศิลปะเรื่องของเพลงเรื่องของการแสดงแบบนี้เป็นตัวเชื่อม diplomatic relations อันนี้นึกออกว่าผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชมนะผมเคยพูดในรายการใช่ไหมตัวผมที่ชมนะเพราะว่ามันเป็นการ open doors การสร้างความสัมพันธ์อันนี้ผมชมท่านในประเด็นนี้แต่มีหลายคนบอกว่าท่านมัวแต่ร้องเพลงไงแล้วเวลามีปัญหาทำไมไม่มาจัดการบริหารประเทศคือพี่ต้องบอกว่าศิลปะในการเจรจาอันนี้โก้ก็รู้ดีศิลปะในการที่จะทำให้คนcomfortable กับเราเนี่ยการร้องเพลงการพูด Ronald Reagan ประธานาธิบดีที่คนอเมริกาให้เกียรติมากที่สุดทุกที่ที่เข้าไปเขาจะพูดโจ๊กหมดเลย He starts off with a joke เพราะเป็นนิสัยของเขาการที่คุณอนุทินเขาร้องเพลงเนี่ยพี่ต้องบอกว่าคือไม่มีอะไรจะด่าเขาแล้วใช่ไหมถึงต้องมาด่าเรื่องเขาร้องเพลงเนี่ยคือด่าสิแต่หาเรื่องอะไรที่มันด่าที่มันมีผลประโยชน์กับปากท้องคุณอนุทินร้องเพลงเนี่ยมันทำให้ปากท้องประชาชนลำบากหรือดีขึ้นไหมด่าสิพี่ไม่ได้บอกไม่ให้ด่าท่านนายกนะแต่ด่าที่มันเรื่องที่มีสาระหน่อยได้ไหมอย่างเรื่องนี้ทีโอวาเนี่ยด่าเรื่องทีโอวาด่าไปเลยได้งั้นอาจารย์โก้เชิญนะอาจารย์โก้ขอ2ประเด็นนะครับคุณทอมพูดประเด็นเรื่องคำว่าด่าใช่ไหมครับและมี fairness นะครับเรื่องแรกก็คือว่าผมว่าเอาคำว่าด่าออกไปเถอะไอ้คนที่จะด่ามีน้อยมากๆและผมก็เห็นด้วยว่าไม่ควรด่าไม่ควรหยาบคายมันไม่ได้ทำให้สังคมกระเทืองปัญญามันไม่ได้ทำให้ความรู้เราดีขึ้นมันไม่ได้ช่วยเหลือประเทศเพราะฉะนั้นคำว่าด่าออกไปใช้คำแต่มีคนด่าจริงนะแต่มีคนด่าจริงอะไรไม่เถียงมีคนด่าจริงอะไรไม่เถียงแล้วขอเสริมอาจารย์โก้อย่างนี้ขอบคุณมากติได้คอมเมนต์ได้แต่หยาบคายเนี่ยอันนี้โก้พูดถูกอย่าหยาบคายแต่สิ่งที่ส่วนมากโดยเฉพาะนักวิเคราะห์หรือใครก็แล้วแต่ทำก็คือการวิเคราะห์วิจารณ์จะแรงไม่แรงก็วิเคราะห์วิจารณ์แต่ทีนี้ทำไมเราต้องวิเคราะห์วิจารณ์ทำไมการวิเคราะห์วิจารณ์คือ fairness เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า fairness คืออะไรฝั่งหนึ่งเรามีรัฐบาลเรามีนายกรัฐมนตรีฝั่งนั้นอำนาจทหารอำนาจตำรวจอำนาจปืนอำนาจภาษีอำนาจเงินอำนาจกฎหมายอำนาจเต็มมืออำนาจล้นมืออีกฝั่งหนึ่งคือประชาชนจะเป็นนักวิเคราะห์จะเป็นแม่ค้าจะเป็นพ่อค้าเป็นประชาชนที่ไม่ได้มีอำนาจอะไรนอกจากการเข้าไปโหวต4 ปี 1 ครั้ง
เพราะฉะนั้นในเมื่ออำนาจมันล้นมือนะครับในเมื่ออำนาจของภาครัฐมันล้นมือเนี่ยมันทำให้เกิดโอกาสในการ1ใช้อำนาจโดยไม่ชอบทำได้หรือ2ทุจริตได้ไม่ได้บอกว่าทุจริตแต่โอกาสมันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์วิจารณ์ทุกวันทุกเวลาก็เพราะว่าเราจะต้องตรวจสอบสร้างความสมดุลทางอำนาจเพราะฉะนั้นเห็นด้วยไม่ควรด่าไม่ควรหยาบคาย แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขามันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่เราควรวิเคราะห์วิจารณ์ตั้งคำถามตรวจสอบนายกรัฐบาลตลอดเวลาแต่การที่เห็นด้วยทุกอย่างแล้วก็ขอฝากประชาชนทุกคนนะครับเป็นสิทธิของคุณเลย ครับ แล้วคุณอนุทินเนี่ยให้แฟนนะโก้ก็รู้จักเขาดี ครับ นะเขาไม่หมายนะเวลาคนจะวิเคราะห์หรือวิจารณ์เนี่ยแต่อย่างเมื่อกี้อาจารย์โก้ก็เหน็บขึ้นมาเองเรื่องร้องเพลง How does that มันเกี่ยวอะไรกับวิเคราะห์หรือวิจารณ์ อันนี้มันโจ๊กไงโจ๊ก ไม่ that's the whole point ถ้าจะวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์ให้ประชาชนได้ผลประโยชน์ โอเค แต่อยู่ดีๆมันจะมีอย่างเงี้ยร้องเพลงทำไมไม่อะไรเงี้ยมันเป็น silly comment อ่ะที่มันไม่ทำให้ประชาชนหรือประเทศชาติเนี่ยเดินหน้าเลย โอเค ให้แฟร์นะ อย่างที่ทินพูดถูกต้อง ถ้านี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของเขา ก็ปล่อยเขาไป ใช่ไหมไอ้เรื่อง THA เมื่อกี้เราวิเคราะห์วิจารณ์ที่พี่ต้องบอกอ่ะควรจะวิเคราะห์ก่อนว่า ตกลงการที่รัฐบาลแจกความรู้ให้ประชาชนเนี่ยดีหรือไม่ดี สองประเด็น ไม่เอาไปที่เขาน่ะดีหรือไม่ดีการที่แจกความรู้ให้ประชาชนเอาตรงนี้ก่อนวิเคราะห์ตรงนี้ก่อน แจกความรู้ให้ประชาชนดี โอเคจบแต่วิธีทำอาจจะไม่ดี หรือข้อมูลไม่ชัดเจนอาจจะไม่ดี ก็ต้องวิเคราะห์กันพี่ก็เห็นด้วยไงพี่ก็วิเคราะห์เลยว่าการแจกความรู้ดีกว่าการแจกเงิน อันนี้โก้คงเห็นด้วย แล้วพี่ก็เห็นด้วยกับโก้ว่าแต่วิธีทำเนี่ยมันอาจจะมีการบกพร่องหรือปัญหา นี่คือการวิเคราะห์อะ โอเค แต่ไม่ใช่มันเหน็บว่าดีแต่ร้องเพลง it makes no sense โอเค you're better than สองประเด็น that no I'm not better than that you are better I know you เป็นคนเก่ง สองประเด็น สองประเด็นอ่ะ สองประเด็นนะครับเรื่องร้องเพลงไม่ร้องเพลงเนี่ยนะครับคุณทอมก็เข้าใจ political satire political sarcasm สร้างความบันเทิงมันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเพียงแต่ว่าบันเทิงกันไป เดี๋ยวจบรายการแล้วเราจะร้องเพลงอะไรกันในย3 คน เดี๋ยวมีแน่ อันนั้นก็ร้องเพลงกันไป อันนี้ผมไม่สามารถพูดแทนคนอื่นได้ถ้าคนอื่นเขาจะหยิบเรื่องร้องเพลงมากระหน่ำเลย ผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ที่ผมทำเมื่อกี้มันก็เป็น satire มันก็เป็นsarcasm ได้ บันเทิงกันไปวางไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เรื่องร้องเพลงเนี่ยมันสามารถที่จะวิเคราะห์มามีความสำคัญในการบริหารประเทศชาติได้เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราดูบริบทของประเทศไทยณปัจจุบัน อันนี้คงไม่มีใครเถียงว่าประชาชนอาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่เยอะแยะมากไม่แฮปปี้ไม่มีความสุข เป็นห่วงเรื่องปากท้อง เป็นห่วงเรื่องวิกฤตพลังงานวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการศึกษา วิกฤตในสังคม ยิงกันยิงกราดไม่ยิงกราดเต็มไปหมดวิกฤตมันเต็มไปหมดประชาชนทุกข์ยากลำบาก ทีนี้ในฐานะรัฐบาลในฐานะนายกถ้าคุณเห็นสิ่งนี้แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือบริหารความรู้สึกของประชาชน บริหารความเชื่อมั่นของประชาชน เพราะฉะนั้นในเมื่อประชาชนเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้ แต่นายกนั้นไปร้องเพลงซึ่งเห็นด้วยกับคุณทอมเป็น unique characteristic ของนายก และถ้ามันช่วยในการทูตได้ดีขึ้นทำไปเลย ผมส่วนตัวไม่มีปัญหากับการร้องเพลง แต่ถ้าจะ make fun เล็กน้อยมันเป็นคือส่วนตัว แต่ในบริบททั้งหมดเนี่ยในเมื่อประชาชนเป็นแบบนี้ และเห็นนายกร้องเพลงในหลายประเทศ แน่นอนเขาจะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเฮ้ยยังไง เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของนายกและรัฐบาลที่จะบริหารความรู้สึกของสังคม ไม่เถียง แล้วพี่จะคอมเมนต์อย่างเดียวงั้นเราควรจะอธิบายประชาชนฟัง ครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระมาดูเรื่องที่เป็นวิกฤตจริงดีกว่า แล้วพี่ก็อยากถามนะ ว่า วิกฤตทุกอย่างที่โก้พูดออกมาเนี่ยรัฐบาลเขาไม่พยายามแก้ไขตรงไหน เอาปากท้องประชาชนก่อนเราต้องรับนะว่าไอ้ไทยอะไรไทยช่วยไทยเนี่ยอะไรนะ ไทยช่วยไทย plus ใช่ไหม 60-40 พี่ว่าประชาชนส่วนมากเนี่ยแฮปปี้กับโครงการนี้นะครับ อไม่ได้แจกอย่างเดียวแต่ให้มีการแลกเปลี่ยนกัน ครับ อคุณที่จะซื้อผมไม่ได้คุณซื้อฟรี 100% นะแต่ก็มีการแลกเปลี่ยนกันเขาไม่ได้เอาเงินไปผลาญเต็มที่ แต่เขาก็มีโครงการนี้ออกมาทันทีหลังจากมีสงคราม ครับ ตะวันออกเกิดขึ้นใช่ไหม ครับ โดยที่สงครามอันนี้ให้แฟร์นะไม่มีใครกะว่าจะมีเลยนะแต่ตอนที่สงครามนี้เกิดขึ้นเนี่ยพี่เนี่ยเดาเลยนะว่าน้ำมันเนี่ยต้องไป 70-80 บาทเลยนะต่อเบโรเนี่ยคนจะเพราะพี่อยู่ในสายธุรกิจสายการบินไงเราเฮดกันชิบหายไวป่วงนะเพราะเราคิดว่าน้ำมันเนี่ยต้องไปแน่งั้นน้ำมันประเทศไทยต้องแพงแน่แต่นอแฟร์เนสเนี่ยเพราะเขาอันนี้ต้องชมท่านเอกนิติต้องชมกระทรวงการคลังต้องชมข้าราชการที่อย่างน้อยน้ำมันไทยเนี่ยมันไม่ไปไกลกว่าที่เราคิดนะเพราะเขาบริหารด้วยกองทุนนู้นกองทุนนี้มั่งไปกู้เงินมาให้ เพื่อให้พลังงานของประชาชนเนี่ยไม่ลำบากขนาดนั้นนะนี่เรื่องพลังงานเรื่องกะปืนเนี่ยเห็นด้วยเลย และพี่ขอพูดให้ประชาชนฟังตอนนี้เลยนะคนที่ไม่เห็นด้วยเรื่องปืนมากที่สุดคือใคร ใครครับ คืออนุทินเขาไม่ชอบเลยเคยมีคนหนึ่งบอกว่าจ้างคุณทอมไปล็อบบี้คุณอนุทินได้ไหมให้เปลี่ยนกฎในการที่ให้ออกไอ้ใบ
ปออะไรป ใบ อ ครอบ 3ป คร อ อบครองใช่ไหม อ่า มันมีใบ2 ใบใบครอบครองกับใบ ใบพกพา ใบพกพา ใบพกพาป12ซึ่งไม่มีแล้วนี่ใช่ไหม ไม่มีไงเพราะอนุทินหยุดไงใบครอบครองกับใบรู้ใช่ไหมไอ้ที่ออกมันเป็นแสนใบเนี่ยมาจากรัฐบาลใครมาจากรัฐบาลบิ๊กตู่ตอนนั้นแจกกันแหลกเลย ปืนที่มีในประเทศไทยเยอะได้มากเนี่ยกลับไปเช็คว่ามาจากช่วงใคร แต่ใบอนุญาตในการขายปืนร้านขายปืนมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในยุคใครฮะยุครัฐบาล ยุคบิ๊กตู่ทั้งนั้น ยุค ยุคบิ๊กตู่ไปเช็คเลย ไม่นะผมว่าน่าจะเป็นยุค บิ๊ก ของ ตู่ ท่าน พี่ให้เลขเลยก็ได้ ท่านคุณพ่อนะฮะท่าน ไม่ คุณพ่อท่านอนุ คุณ ทิน พ่อ นะฮะ เนี่ยเป็นคนริเริ่ม ตอนนั้นออกมา 500 ใบ ออกมาราว500-600 ใบแค่นั้นเนี่ย อนุญาตขายนะใบอนุญาตขายนะ ใช่ ขายปืน ใช่พอมารัฐบาลคุณบิ๊กตู่ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นแสนล้านกระบอกเลยคนที่ริเริ่มให้ขายได้เนี่ยไม่เถียงว่าเป็นพ่อคุณอนุทิน แต่ตอนนั้นขายกัน 500-600 กระบอกไปเช็คเลขได้เลยนะ แต่คนที่อนุมัติให้พรุ่มเลยเนี่ยก็มาจากรัฐบาลบิ๊กตู่ปืนที่มีบนประชาชนตอนนี้ต้องไปดู แต่อนุทิน โอเค สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไร อ่ะ ยุติหมด แล้ววันนี้ก็คืออะไรห้าม อ่าฮะ มีใบทั้ง2 ใบแล้ว ฮะ งั้นวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครในประเทศไทยเลยนะ ที่มีใบพกได้ โอเค เพราะมันหมดแล้ว นี่ก็คือผลงานของอนุทิน อย่างนี้ได้ครับงั้นผมขออนุญาตให้อาจารย์โก้ได้พูดนิดนึงนะฮะ2 ประเด็นที่เขาพูด1ก่อนเรื่องของวิกฤตน้ำมันถูกต้องไหมฮะมันมาจากตะวันออกกลางเขาก็บริหารจัดการนะตอนแรกคิดว่าน่าจะโอ้โหทะลุ70-80 บาทต่อลิตรแต่มันไม่ถึงเพราะบริหารดีอะไรก็แล้วแต่2เรื่องของปืนอาจารย์โก้จะคัาน์เตอร์ยังไงไหมฮะหรือว่าจะแสดงความคิดเห็น ได้ ใน ครับ 2ประเด็นนี้ ได้ครับ เขาบอกนี่ไงเฮ้ยวิกฤตเข้ามาแต่รัฐบาลบริหารไงจะตอบไง ประเด็นแรกก็คือว่ารัฐบาลเพิ่ง4 เดือนนะครับไม่มีความคาดหวังว่าจะแก้ปัญหาอะไรได้ภายใน4 เดือนอันนั้นไม่แฟร์ถ้าเราจะ expect ว่าแก้ปัญหาภายใน4 เดือนคุณควรจะต้องไปอยู่ในโลกอื่น แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ4 เดือนเราก็จะสามารถประเมินได้ว่าทำงานแต่ละสเต็ปแต่ละก้าวนั้นดีหรือไม่ดีขนาดไหน และการทำงานแต่ละสเต็ปแต่ละก้าวนั้นมันมีทิศทางที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าจะล้มเหลวเรื่องพลังงานนะครับก็คือปัญหาของเราที่ผ่านมาก็คือมีวิกฤตพลังงานเกิดขึ้นเพราะว่าสงครามเราก็มีเรื่องไอ้โม่งลักลอบขายน้ำมันนะครับไอ้โม่งลักลอบขายน้ำมันเนี่ยก็เป็นเรื่องมาหลายเดือนแล้วจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังจับไอ้โม่งไม่ได้แต่ถ้ารัฐบาลนี้จับไอ้โม่งได้ผมว่าเป็นเครดิตอันใหญ่หลวงมากสำหรับรัฐบาลถ้าจับไอ้โม่งได้แต่ยังจับไม่ได้นะครับซึ่งถ้าจับไม่ได้เนี่ยผมจะโทษรัฐบาลเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรับผิดชอบอยู่ที่รัฐบาลรัฐบาลอาจจะไม่ได้ก่อปัญหารัฐบาลอาจจะไม่ได้ทุจริตคอร์รัปชันแต่รัฐบาลนั้นรับผิดชอบในการแก้ปัญหายังจับไม่ได้ก็คือความรับผิดชอบของรัฐบาลและเครื่องโครงสร้างพลังงานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่มันพอพยุงอยู่ได้มันก็เรื่องเดิมๆก็คือว่าเอาเงินจากกองทุนมาพยุงกองทุนเงินมาจากไหนเงินก็มาจากประชาชนทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนวิธีที่แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนยกตัวอย่างแรกเลยนะครับประเทศอื่นๆอย่างญี่ปุ่นอย่างอังกฤษประเทศอื่นรัฐบาลเขามีน้ำมันสำรองของตัวเขาเองรัฐบาลที่มีน้ำมันสำรองพอมีวิกฤตก็ส่งน้ำมันออกมาขายได้ในราคาถูกแต่ประเทศไทยรัฐบาลไม่มีน้ำมันสำรองที่ว่าประเทศไทยมีเป็นของเอกชนหมดเพราะฉะนั้นพอถึงวิกฤตขึ้นมาเอกชนจึงสามารถที่จะหัวกันปั่นราคาอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อเดือน2 เดือนแรกของวิกฤตพลังงานเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลอยากจะแก้ปัญหาจริงไปแก้ปัญหาตรงนี้แก้กฎหมายให้รัฐบาลนั้นมีน้ำมันสำรองเป็นของตัวเองอันนั้น1 2ก็คือว่าถ้าจะแก้ปัญหาโครงสร้างพลังงานนะครับทำอย่างมาเลเซียเขาคุมค่าการกลั่นที่โรงกลั่นเลยคุมไว้เลยประเทศไทยไม่มีคุมขนาดนั้นเขาคุมฟิกซ์ไว้เลยว่าคุณกำไรได้เท่านี้เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถที่จะปัดราคาได้นั่นคืออีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือทำอย่างอังกฤษนะครับทำอย่างอังกฤษก็คือว่าเอารายได้ส่วนหนึ่งของโรงกลั่นนั้นน่ะมาช่วยอุดหนุนไม่ใช่รายได้ไม่ใช่เงินจากประชาชนไม่ใช่เงินจากกองทุนเอามาจากโรงกลั่นถ้าคุณจะทำตามนอร์เวย์ก็คือรัฐวิสาหกิจนะครับของเรามีปตท.รายได้จากการขายน้ำมันทุกปีของปตท. 30% 40% เอามาไว้ให้ประชาชนใช้มันมีวิธีแก้ปัญหา108,900แต่จนถึงณปัจจุบันนี้ยังไม่เห็นวิธีแก้ปัญหาเห็นแต่วิธีอุ้มปัญหา